สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาทำการทดลองให้ดูอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการทดลองเรื่องเชื้อเพลิงแก๊สนะครับที่เราใช้กับปืนแอลกอฮอล์ของเรานะครับซึ่งผมก็ได้ไปเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆมามีท่านหนึ่งบอกว่าแก๊สที่เราใช้หุงต้มเป็นแก๊สสนามแบบนี้นะครับมันยิงแล้วมันไม่แรงเท่ากับแก๊สเติมไฟแช็กนะก็คือมันทำความเร็วลูกได้ไม่ดีเท่าแก๊สเติมไฟแช็กนะครับซึ่งผมก็ไม่เคยทดลองนะครับปกติผมก็จะใช้นี่แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับแล้วพอมันหมดผมก็จะเอาตัวนี้มาเติมผมก็จะใช้ตัวนี้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาทดลองดูกันเลยครับว่าระหว่างแก๊ส2ตัวนี้ตัวไหนมันจะแรงกว่ากันก็คือสามารถทำความเร็วลูกได้ดีกว่ากันครับอันนี้ก็จะเป็นกระป๋องใหม่เลยนะผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นกระป๋องที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือใช้นานละเวลาหมดผมก็จะเอาแก๊สตัวนี้เติมตลอดนะครับก็ข้างในนี้ก็คือเป็นแก๊สตัวนี้เหลืออยู่นะเดี๋ยวผมจะทำการเติมตัวนี้เข้าไปอีกนะครับโดยใช้อะแดปเตอร์ที่ผมทำมาเองนะครับก็มีคลิปที่สอนทำอยู่นะอันนี้ก็กระป๋องใหม่นะครับเพิ่งเปิดเอาอะแดปเตอร์ต่อแล้วก็เอาแก๊สตัวนี้นะครับปกติถ้าเติมผมจะชั่งกิโลนะให้มันได้น้ำหนักเท่าเดิมกับที่มันเคยมีนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเติมจนคุ้นแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องใช้ละแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองยิงด้วยแก๊สหุงต้มก่อนนะครับผมจะยิงอย่างละ5 นัดนะแล้วมาดูค่าความเร็วเฉลี่ยกันเดี๋ยวผมจะเอากล้องนี้จับที่เครื่องวัดไว้นะครับไปครับมาทดลองดูพร้อมกันเลยครับผมจะใช้เข็มเบอร์24นะครับที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วอันดับแรกก็เป็นแก๊สหุงต้มนะแก๊สสนามผมก็จะเติมแก๊สแบบปกติที่ผมใช้นะครับฉีด3 ครั้งอย่างละ5 นัดลูกแรกก็ติดเลยลำกล้องมันค่อนข้างจะพอดีหน่อยนะครับถ้าลูกใหญ่เกินมันก็จะไม่ไหลนัดแรกได้628นะลูกติดบ่อยจัง
นัดที่2ได้589นะครับความเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับลูกนี่นะครับถ้าลูกมันหลวมมันก็ลูกวิ่งไม่ดีนะนัดที่3ได้612นะนัดที่4ได้599นะครับลูกมันเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับนัดที่5ได้616ค่าเฉลี่ย5 นัดอยู่ที่609นะครับสำหรับแก๊สหุงต้มครับแก๊สสนามนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองด้วยแก๊สเติมมาแช็คนะครับกระป๋องใหม่ๆเลยนะไม่ได้ใช้เลยนะครับเหมือนแรงดันมันเยอะเสียงดังมากนัดแรกได้598นะครับไม่ได้ปิดวาล์วขนาดเล่นบ่อยๆยังลืมเลยนะครับเดี๋ยวผมรีเซ็ตใหม่นะลูกวิ่งผ่านไปได้แค่97เดี๋ยวผมจะเริ่มยิงใหม่เลยนะครับเมื่อกี้ผมลืมปิดวาล์วแล้วลูกมันวิ่งออกไปแค่ไม่ถึง100เริ่ม1ใหม่เลยนะครับอันนี้นัดแรกนะครับ606นัดที่2 591นัดที่3 605นัดที่4 608นัดที่5 600พอดีนะครับค่าเฉลี่ยของแก๊สเติมไฟแช็กอยู่ที่602นะจากผลการทดลองนะครับแก๊สทั้ง2ชนิดนะครับคือแก๊สหุงต้มที่เป็นกระป๋องแก๊สสนามนะได้ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่609นะครับจาก5 นัดแล้วก็
แก๊สเติมไฟแช็กนะครับได้602ก็ถือว่าความเร็วเฉลี่ยใกล้เคียงกันนะครับผิดกันไม่มากนิดหน่อยก็น่าจะสรุปได้ว่าแก๊สทั้ง2ชนิดสามารถทำความเร็วลูกได้ดีพอๆกันนะครับเพราะว่าผมอ่านดูที่ข้างกระป๋องของแก๊สเติมไฟแช็กมันก็เขียนว่าเป็นแก๊ส LPG เหมือนกันนะก็เกิดจากที่ผมไปเจอคอมเมนต์ว่าแก๊สหุงต้มมันไม่แรงเท่าแก๊สเติมไฟแช็กนะครับผมก็เลยเอามาทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับสรุปว่าแรงพอกันนะครับใช้ได้ทั้งคู่แต่ถ้าเราเอาตัวนี้มาเติมนะครับมัน3กระป๋องประมาณ120บาทนะตกกระป๋องละ40บาทมันสามารถเติมตัวนี้ได้เต็มประมาณ 4-5 ครั้งนะครับก็ตกกระป๋องประมาณ10บาทนะถ้าเราใช้ตัวนี้มาเติมนะครับแต่ถ้าเราไปซื้อตัวนี้มาใช้ตลอดถ้าหมดเราซื้อใหม่นะครับก็กระป๋องหนึ่งประมาณ30บาทถึง40บาทนะครับแล้วแต่บางร้านเขาขายไม่เท่ากันนะครับสรุปคือมันสามารถทำความเร็วได้พอๆกันก็ใช้ตัวนี้มาเติมดีกว่าประหยัดกว่าหลายเท่าเลยนะครับหาซื้อได้ตามโลตัสนะครับขายเป็นแพ็ค3กระป๋องประมาณ115-120บาทครับผมการทดลองนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ให้เพื่อนๆดูว่าอันไหนมันแรงกว่ากันแต่มันแรงเท่ากันนะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะหาอะไรที่มีข้อสงสัยจากเพื่อนๆหรือจากผมเองนะครับมาทดลองให้ดูกันอีกนะครับขอบคุณครับ